เป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสมหามงคลนี้นะคะเราจะได้รับชมความสวยงามของพลุดอกไม้ไฟเฉลิมพระเกียรติ300 นัดที่กำลังจุดอยู่ในขณะนี้สว่างสวยเต็มท้องฟ้า300 นัดรวมถึงยังจะได้รับชมการแสดงมหรสพต่างๆในบริเวณโดยรอบพื้นที่จัดงานนะคะซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติรวมไปถึงจะมีภาพของการปล่อยโคมลอยบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาในก็จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่สวยงามของชนชาติไทยค่ะที่เราได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติแผ่นดินเต็มเลยพี่เฟิร์นจุดให้เต็มหมดมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา83 พรรษาในวันนี้ด้วยนะคะซึ่งพลุดอกไม้ไฟเฉลิมพระเกียรตินั้นนะคะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะจากกองทัพบกโดยกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกลุงบอกเบื่อแล้วเจ้ากรมสำนักพุทธทหารเรือโดย